สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมอยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง The Warp Effect นะครับผมหรือรูปลับรหัสวาร์ปนะฮะ EP ที่ 4 แล้วนะครับผมก็หยุดปีใหม่กันไปนะครับผมก็ Happy New Year นะครับผมกับปี 2023 นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผมการงานนะครับดีนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นคนที่คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาครับผมในปีนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานบวกไปจากช่องของเราแล้วก็ได้รับพลังงานบวกจากทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวนะครับในทุกๆวันนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับผมกับ EP ที่4นะครับผมกับ The Warp Effect EP แล้วนี่จบไปค้างคามากเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาต้องเริ่มคลี่คลายปัญหาแรกให้กับใครสักคนนึงเนี่ยใครจะเป็นคนนั้นแล้วอาร์มี่หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่ต้องแก้ในเคสนี้นะครับผมเป็นเคสแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าใจว่าจะเกี่ยวกับอาร์มี่นะครับผมใน EP นี้โอเคก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV นะครับผมแล้วก็ทางวิวที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Warp Effect ครับรูปลับรหัสวาร์ปครับ EP ที่4ครับผมไปเลยปวดประจำเดือนบ่อยๆแล้วต้องกินยาเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะและนี่ก็คือแผนผังความสัมพันธ์ที่กูเตรียมมามันมีบางอย่างที่ผิดปกติในรูปพวกนี้มึงไอ้นิ่มดูยังไงก็คลอดลูกชัดๆอ่ะเชี่ยไอ้อย่างนี้มึงมันเป็นเกย์ตอนไหนเนี่ยเอาไอ้อะไรของมึงวะกูเลิกกับแคทไททันมาแล้วครั้งแรกของเราเนี่ยแค่บอกว่ามันเกิดขึ้นในห้องเรียนเหรอเราคิดว่าเกิดขึ้นที่ปาร์ตี้บ้านจีไรซี่สวัสดีครับมีคนบอกว่าอาทิตย์แล้วที่คุณหมอมาพูดในคุณหมอตัวจริงนะฮะแล้วก็ไอ้ร้านที่ขายเซ็กช็อปก็คือเป็นแบบมีจริงๆด้วยนะครับแต่เขาไม่เรียกเขาเป็นเซ็กช็อปเขาเรียกเป็นเหมือนกับร้านขายเครื่องแต่งกายชื่อ For Fun นะครับอยู่แถวประชาชื่นมันดูเทาๆมากเลยเนาะก็เลยแบบเข้าใจว่าตกลงเขาว่าเซ็กช็อปคืออะไรหรือเสื้อผ้าคืออะไรเดี๋ยวนี่จีนใช่ปะสาวนับกระทงมาจากโรงเรียนอ่ะใช่ไงแล้วมึงไปทำอะไรเขาอะทำไมถึงดูโกรธแล้วก็รีบเนยแบบนั้นน่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยก็เขามาตรวจภายในกูกำลังตรวจเขาอยู่ไม่จริงอ่ะมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นเพราะคนอย่างมึงอ่ะชอบทำร้ายจิตใจคนนู้นคนนี้ไปทั่วแล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าหนูจะรู้สึกยังไงอ่ะแล้วมึงเป็นอีกคนนึงเนี่ยฮะมึงจะงอนกูทำไมงอนอะไรกูไม่ได้งอนงอนทำไมมึงกับกูเป็นอะไรกันกูแค่เพื่อนเกย์ที่ชอบเอาดอกับผู้ชายลานจอดรถแล้วก็โดนเพื่อนสนิทรังเกียจมองว่ากูเป็นคนมั่วเฮ้ยเดี๋ยวนะกูไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นกับมึงเลยมึงเบี้ยวมาจากไหนคิดเองทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องพูดหรอกเพราะที่ผ่านมาหลายวันก็พิสูจน์กูได้เห็นแล้วว่ามึงไม่ได้อยากเมื่อกูอ่ะกูถึงได้บอกไงว่าสเตย์กับเกย์แม่งเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกกูเคยบอกแล้วไงสเตย์กับเกย์เป็นเพื่อนกันไม่ได้ไอ้อามี่เฮ้ยอามี่เวลาสเตย์กับเกย์เป็นเพื่อนกันนี้เกย์เขาจะมีความหวังนะที่กับผู้หญิงนะเดินตามต้อยที่กับกูนะหาอะไรครับเซ็กแล้วหาอะไรครับเหมือนกันเลยวันนี้ว่างปะได้ดิที่ไหนครับมีห้องปะมีมาดิที่บอกว่าใช้ห้องไม่เองนะใช้ห้องอะไรหรือเปล่าเจนครับทำอะไรอ่ะ I think they might forget to แอบคุยกับสาวไหนปะเนี่ย subtitle to part 1สาวที่ไหนเล่านี่กำลังเช็คอีเมลลุ้นผลเรื่องลอตโต้กินการ์ดอเมริกาอยู่เผื่อได้ไปเป็นซิติเซนที่นู่น
เฮ้ย นี่เอาจริงเหรอ นี่คิดว่าพูดเล่นนะเนี่ย จริงดิ เรานะ อยากให้เราสองคนอะไปอยู่ในที่ที่มันมีโอกาสมากกว่านี้อึ๊บเราอะอยากมีชีวิตครอบครัว แล้วก็อยากเปิดร้านอาหารที่นู่น นี่เธอไม่คิดถึงเราบ้างเลยเหรอแถมของเธอไม่มีเราเลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ ก็ไปด้วยกันไง เดี๋ยวเราไปสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนใช่ไหม แล้วก็เธอก็ตามเรามาไง แต่เราต้องมีกิจการที่ต้องดูแลที่นี่นะ อย่าคิดมากดิ เอาจริงๆนะ อาจจะไม่ได้ก็ได้ คนสมัครเป็นแสนเป็นล้าน เมื่อวานอยากมีลูก วันนี้ก็จะย้ายประเทศอีกไม่ยังไง ความฝันของเธอแม่งเยอะไปหมดเลยอะเราตามเธอไม่ทันแล้วนะ ก็เรามีลูกไม่ได้อ่ะ เธอตอกย้ำแล้วทำไมวะ โอ้พี่ปิวนี่ไม่ได้ตอกย้ำความฝันของพี่เลยนี่ขอโทษนะขอโทษ แต่พี่บิวลองคิดดูดิ เนี่ย การที่นิ่มจะไปอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย ดูดิ นิ่มต้องดูแลกิจการค่ายมวยต่อจากพ่อ แล้วไหนจะชีวิตไหนจะสังคมของนิ่มอีก อยู่ที่นี่หมดอ่ะต้องตามตรงนะเว้ย นี่มันคิดไม่ออกเลยอะว่าเราสองคนจะอยู่กันยังไง ทางไกลมันคงไม่รอดอะ ถ้าเกิดว่า เธอสานฝันเราเรื่องอเมริกาไม่ได้อะ สารฝัน เธ มี อ ลูกเหรอ สานฝันเราเรื่องอื่นได้ปะล่ะ อย่างน้อยเนี่ย เราก็จะได้มีอะไรทำร่วมกันไง เรื่องอะไรอะพี่บิวบอกนิ่มมาดิ ถ้ามันทำให้เราสองคนเนี่ย อยู่ด้วยกันตลอดไป นิ่มพร้อมทำทุกอย่าง จริงปะ โดนแน่ งั้น ภาพคำทำนาย เธอท้องให้เราได้ปะ กูว่านะเว้ย เรื่องที่รูปพวกเนี้ยแม่งบอกอนาคตเราได้ คงจะเป็นเรื่องจริงแล้ววะ เพราะว่าตอนเนี้ย พี่บิวแม่งอยากมีลูก แต่ด้วยปัญหาสุขภาพเขาก็เลยมีไม่ได้ เขาก็เลยให้กูท้องแทน มึงยอมเหรอวะ ไม่รู้ดิมึง แต่คนอย่างกูน่าจะเป็นแม่คนเนี่ยแค่กูเลี้ยงว่าทองกูยังทำตายเลยอะเฮ้ยไออิ๋วทำไมมึงมีหน้ากากหัวหมาอยู่ในห้องนอนมึงวะ เฮ้ย ไม่มีอะไร มันก็เป็นแค่หน้ากากแฟนตาซีอะใส่ไปงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะ งานปาร์ตี้อะไรของมึงวะต้องใส่หน้ากากแบบเนี้ยเฮียอะไรเนี่ย ชุดหนัง ครบชุดพวกนี้อีก เฮ้ย นี่มันเหมือนชุดในรูปที่มันโดนตำรวจจับเลยนี่หว่า เฮ้ยไอ้อิ๋วอะไรวะมึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าหน้ากากหัวหมานี่มันคืออะไร นี่แล้วไอ้พวกเครื่องหนังพวกนี้อีกมันคืออะไรวะไอ้อิวมึงบอกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น พวกกูจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยรูปภาพนั้นมันจะได้แก้ไขได้ มีความร้อนกับกูเหรอ มึงไม่บอกวะทำไมอ่ะทำไมมึงต้องปิดบังด้วยวะบอกมากูชอบเป็นหมา ไม่ชอบเป็นหมา กูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยวะ ไม่เคยเหมือนกัน มึงปกติใช่ป่าวะ บางทีมันก็เอาออฟเนาะ นี่ไง
นาดพวกมึงเป็นเพื่อนกู เกินกว่าสิ่งที่เราเคยรู้มาก่อน ปกติเลยทั้งที่ความจริงอ่ะมันก็เป็นแค่รสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งบางคนชอบเอากันในชุดยูนิฟอร์มบางคนชอบเอาดอบางคนชอบชุดหนัง ชอบโดนแซ่ฟาด ชอบโดนเทียนหยดใส่กูก็แค่ชอบเล่นเป็นหมา ชอบถูกออกคำสั่ง ชอบให้ลูกชอบให้กอดมันประหลาดตรงไหนวะไอเนี่ยเขาเรียกว่าปั๊ปปี้เพลย์เว้ย แล้วมึงก็เอากับหลิวในชุดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่เว้ย ความสุขของกูอ่ะ มันไม่ใช่เซ็กตลอดนะเว้ยคือความสุขทางใจที่กูได้เล่นเป็นสัตว์อ่ะ มันเหมือนกับว่ากูได้ลืมว่าตัวเองเป็นใครเป็นชั่วขณะ แล้วหลิวเขาโอเคเหรอวะ นั่นแหละคำถาม อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะก็เพราะว่าหลิวเข้าใจความชอบของกูนี่แหละ ของแบบเนี้ยมันต้องยินยอมกันทั้งสองฝ่ายนะเว้ย งั้น ตอนนี้พวกกู2 คนเข้าใจรสนิยมมึงแล้ว แต่ว่ากูขอเตือนมึงก่อนนะเว้ย ถ้าลูกของกูอ่ะแม่งมีเขาโครงความเป็นจริง ลูกของมึงก็น่าจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง ไอเล็ก ตอนเนี้ยมึงรู้ปัญหาของเพื่อนรักทั้งสองมึงอะเพื่อนรักมึงอีกคนในอาร์มี่เนี่ยไม่เคยบอกอะไรมึงเลยเหรอ รักกันซะขนาดนั้นเนี่ย น่าบอกอะไรหน่อยปะผู้ชายคนนั้นคือใคร เผลอๆนะบางทีเนี่ยไปเอากับใครมั่วซั่วโดนตำรวจจับก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยแหละอาจจะเป็นคนนี้แหละเพื่อจะเกิดเรื่องอ่ะ ถึงไหนแล้วครับ อยู่หน้าห้องแล้วพี่ มันดูแบบสุ่มเสี่ยงมากคนเนี้ย มาได้เลยครับ เอาน้องคนนี้มาเล่น Ooh, baby, it's like the world is on a เล่น side. กันนี้ Nothing can change เดี๋ยว me คุยกันก่อนดิ tonight. นี่น้องดูเด็กวัยรุ่นนะเราชอบปะล่ะ หรือว่าต่ำกว่า18หรอ แค่เห็นรูปก็ตื่นเต้นแล้วอะ You and I, your touch chills down my แล้วพี่แบบไหนอะแบบไหนอะไรอะ แบบไหนอะพี่เหรอพี่ได้หมดเลยอะแล้วแต่โอกาสเราก็จะฟิลอะชอบเลยอะเหมือนกันเลยหรอเอาตามฟิลแล้วน้องอะวันนี้ฟิลไหน ผมให้พี่เป็นเจ้าบ้านแล้วกันแต่ผมขอเป็นทีมเยือนว้าวเล่นฟุตบอลด้วยเหรอ ได้เลยครับ ใครว่าเจมส์ทีวีเบาเราว่าซีนนี้ก็แบบก็เกินเรื่องเกินราวของเจมส์ทีวีอยู่นะ พร้อม แต่ว่าขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ สบายเลยครับดูนะ นี่ห้องใครอ่ะ ห้องตัวเองเนาะแม่ น้องครับ แม่น้องโทรมาครับ ครับพี่ปล่อยไว้นั่นแหละ แม่คือใคร ยังชุดนักเรียนอยู่เลย ไม่ถึง18 เฮ้ยพี่ทำไงอ่ะ เดี๋ยวน้อง นี่น้อง27เองเหรอ ไม่ใช่ดิพี่ทำไมอ่ะ พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เฮ้ยน้องคือน้องยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลยอ่ะ พี่ไม่อยากติดคุกเว้ย คือทีแรกพี่คิดว่าน้องจะอายุ20ต้นๆน่ะ นี่คือยังเรียนอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย พี่รู้กันแค่เรา เอาเลยไง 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 ถ้าน้องมันแจ้งความมันนี่ ไม่ได้ จบเลยนะ พี่ไม่ ไม่ได้ ทำเว้ย พี่จะไม่เสี่ยงจริงเหรอ
เสียงไหนเหรอพี่ ไม่ได้พี่ทำไม่ได้คือน้องเป็นผู้เยาว์อยู่เลยอ่ะแล้วถ้าพี่เสี่ยงเอากับน้องขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรตามมาอาชีพพี่พังแน่ๆนะเว้ย เป็นหมอด้วยอ่ะไม่ได้เด็ดขา ไป ด หาคนรุ่นเดียวกันทำดิ ก็ผมอยากมีกับพี่อ่ะ คือถ้าน้องอยากมีอ่ะไปทำอย่างอื่นดิ โอ้ยพี่ให้ผมไปเตะบอลแก้เงี้ยนเหรอ คือทุกวันนี้ผมเป็นนักบอลอยู่แล้ว แม่งไม่เห็นหายเงี้ยนเลย เด็กมันก็มีความรู้สึกนะพี่ Sex with under 18 นะฮะ ไม่ได้ ยังไงพี่ก็ยืนยันคำเดิมเว้ยอ่ะน้องใส่เสื้อผ้าซะแล้วเดี๋ยวพี่ลงมาตกข้างล่างโอเคนะ คือ ถ้าผมขอค้าพี่ได้ปะคือถ้าผมกลับไปตอนนี้แม่ฆ่าผมแน่ แค่นอนเฉยๆก็ได้ นอนโซฟาก็ได้ เดี๋ยวนะน้ นะ อง พี่นะครับ แค่นอนเฉย ไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยวน้อง ไม่ได้เด็ดขาด แล้วน้องกลับตอนนี้กับตอนเช้านี่มันต่างกันยังไงอ่ะ ๆเดี๋ยวผมก็อ้างว่าผมไปนอนบ้านเพื่อนไงพี่ ผมขอแค่คืนเดียวจริงๆ ผมไม่มีที่ไป นี่หรือว่าพี่ให้ผมเล่นแอป แล้วถ้าผมเจอคนที่เขาให้ผมค้างได้แล้วเขาไม่ซีเรียสเรื่องอายุแบบพี่ ถ้าเกิดผมเป็นอะไรขึ้นมา พี่อยากเป็นปัญหาด้วยนะเว้ยนะพี่นะครับพี่ ก็ได้งั้นน้องใส่เสื้อผ้าซะแล้วเดี๋ยวพี่เตรียมที่นอนให้ โอเคครับ ไปนอนนู่น อ๋อ น้องคนนี้อยู่ทีมบอลเดียวกับ น่าจะเป็นคนรัก ถึง เก่า แล้ว แน่เลยอะ โอเคพี่ ขอบคุณครับ แต่ว่าคราวหน้าคราวหลังอะห้ามทำแบบนี้อีกนะ อย่าไปหลอกคนอื่นเขาอะวันนี้น้องอาจจะโชคดีที่เรื่องไม่ดีไม่เกิดขึ้นกับน้องอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่า น้องจะโชคดีเสมอไปนะเว้ยกฎหมายเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องคุ้มครองน้องไงนี่เข้าใจใช่ไหม พี่ได้บ่นเก่งยิ่งกว่าแม่ผมอีกนะเนี่ย โคตรเทิร์นออฟเลยว่ะโอเค ไปละสวัสดี นั่นเอง ขี้เกียจฟังคนแก่บ่นนะ เอ้าไอ้นี่ฉันมาส่งนะเว้ย ด่าอีก สวัสดีครับ ไปซ้อม สวัสดีโจ นี่ มึงมาเป็นโค้ชที่นี่เหรอ มึงมาทำไม อ๋อ กูมาส่งน้องเขาอะ ไอชายเย็นอ่ะนะ ม แล้วมึงเป็นอะไรกับน้องเขาฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่ามึงมีอะไรกับเด็กฝึกกูอ่ะ ไอ้เหี้ย เด็กเขาเยาวชนนะเว้ย มึงทำไปได้ไง ฮะ กูแจ้งตำรวจจับมึง เฮ้ยฟังกูก่อน ปล่อยกู มันต้องโกรธกันมาแน่เลยอะ กูไม่ได้มีอะไรกับน้องเขาเว้ย คือเด็กนั่นน่ะเล่นน้ำหาคู่แล้วก็เลยมาหากู พอกูรู้ว่าน้องเขาอายุแค่17อะกูก็เลยไม่ได้ทำอะไร คือแล้วก็วันนี้กูมาส่งเขาเพราะว่าเขาแค่ขอให้กูมาส่ง มันแค่นั้นจริงๆเว้ย งั้นมึงก็อย่ายุ่งกับเด็กกูอีก แล้วก็อย่าให้กูเห็นหน้ามึงที่สนามอีก คนอย่างมึงอ่ะ อันตราย อยู่ใกล้ใครก็มีแต่ทำให้เดือดร้อน ยังไม่รู้เรื่องอะไรเนาะอืม พวกมึง กูตัดสินใจแล้วเว้ย
ว่ากูจะท้องให้แฟนของกู โอ้ย เตรียมตัวรออุ้มหลานเลยว่ะ ว่าแต่ น่ารักอะ มึงหาพ่อเด็กได้ยังอะเอาสเปิร์มจากใครมา อเล็กมึงมาเป็นพ่อของลูกกูให้หน่อยดิ เฮ้ยมึงมั่นใจเหรอวะทำไมต้องเป็นกูด้วยอ่ะ มั่นใจดิก็ต้องมึงอยู่แล้วป่ะ กูดูจากคุณสมบัตินะ มึงแม่งได้หมดเลยเว้ย อืม หน้าตา ผิวพรรณรูปร่าง ฉลาด มีสมอง เนี่ยเหมาะสมจะเป็นพ่อของลูกกูที่สุดเลย โอ้โหมึงมองข้ามกูไปได้ไงวะไอ้นิ่ม ฮะ กูเนี่ยนะ ทั้งหล่อทั้งหน้าตาดี แถมหัวไวยิ่งกว่าไอน์สไตล์นี่ ถ้าคลอดลูกออกมาเนี่ยนะ เด็กจะต้องอัจฉริยะแน่ โอ้ไอ้อิวอีกเนี่ยกูอยากได้ลูกคนไม่ใช่ลูกหมา แซวแรง อุ้ยบูลลี่ เซนซิทีฟนะเว้ย มึงกูว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเว้ย กูอ่ะต้องใช้เวลาตัดสินใจอ่ะ กูให้คำตอบตอนนี้ไม่ได้หรอก ไม่ได้เว้ย มึงอะต้องช่วยกู ถือว่าเป็นการไถ่โทษไงที่มึงเคยทำกับกูไว้ในอดีตและอีกอย่างนะเพอเนี่ยการที่มึงช่วยกูอะมันอาจจะแก้ไขปริศนาลูกหายย้อนอดีตอะไรของมึงก็ได้ มึงต้องเป็นผัวกู เอ้ย มึงอยากกดดันกูดิวะ เดี๋ยวกูสัญญากูช่วยมึงแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยกูว่าพวกมึงสองคนเนี่ยช่วยกูคิดก่อนดีกว่าว่า กูเนี่ยจะไปหาพี่มอลลี่ดีไหม กูอยากจะรู้เรื่องรูปด้วยแล้วก็อยากรู้ว่าเมื่อคืนนั้นน่ะ กูมีอะไรกับเขาหรือเปล่าอะกูอยากรู้เหตุการณ์ทั้งหมดเลยอะ อยากไปก็ไปดูวะ แล้ววันนี้พี่มอลลี่เขาทำอะไรอยู่วะ แคสหนังแคสโฆษณาอะไรอย่างงี้มั้ง รู้ได้ไงวะ แอบส่องเหรอ สต็อกแฟนเก่าปะเนี่ย สต็อกเชี่ยอะไร กูก็เปิดดูไอจีสตอรี่ไงมึงเคยเล่นปะเนี่ยสต็อกเชี่ยอะไรของมึงมี น้องคะ เดี๋ยวเอาเอกสารไปกรอกไปพังๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงคิวแล้วพี่มาเรียกค่ะ ค่ะ เฮ้ย พี่คะ มีลิควิดไหมคะ ขีดค่าได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร non binary และฉันจะทำให้โลกรู้ ว่าผู้หญิงที่อ่อนแอ ร้องไห้ เซ็กซี่ ก็ฆ่าคนเป็นได้เหมือนกัน คัดค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวถ่ายโปรไฟล์ด้านนู้นเลยนะคะ เป็นไงจีนคนนี้โอเคปะ ไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็เล่นดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้สดใหม่ จีไม่รู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วยเวลาที่เขาเล่นอะ เข้าใจได้ว่าต้องเลือกเยอะแหละก็หนังเรื่องแรกของแกเนี่ย มันไม่ง่ายเลยนะเว้ยที่พุ่งกับหญิงเนี่ยจะได้มากำกับหนังแอคชั่นแบบเนี้ย โอ้มันก็ไม่ได้เป็นแอคชั่นขนาดนั้น ยังไงเราก็ยังทำหนังสายสืบผู้ชายนั่นแหละแต่ว่านางเอกอะจีอะไรที่มันแบบแตกต่างอะคือจีไม่อยากขายเซ็กซี่ให้ผู้ชายมาแบบหื่นใส่อย่างเดียว อืม โอเคเลยนางเอกนี่แกเลือกแบบ เอาให้เต็มที่เลยนะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยแกหมดสิทธิ์เลือกจ้ะ พระเอกที่ลูกค้าวางมาให้ผมรอดปะอะไรนะพระเอกแล้วนะใบสั่งเหรอจีไม่ชอบนักแสดงอย่างนี้เลยอะที่ชอบแบบเข้ามาทางเราแล้วไม่แคร์อะจีไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเล่นดีเล่นไม่ดีจีก็ไม่รู้ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวด้วยนะแต่เป็นหินอะ งั้นลองให้ผมเล่นให้ดูดีไหมครับ ถ้าเป็นคุณจีนเนี่ยผมยินดีนะครับ ที่ต้องแคสก่อน สวัสดีค่ะโทนี่ สวัสดีครับ ผมไม่อยากให้คุณจีนคิดว่า ผมแค่มีแค่หน้าตาและเข้ามาวงการบันเทิง ความสามารถของผมเนี่ยมีรอให้พิสูจน์นะครับ สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความสนใจกับหนังเล็กๆของจีนะคะ จริงๆที่ผมตกลงเนี่ยเพราะคุณจีนกำกับเลยนะครับ ผมติดใจกับ mindset ดีๆ ตั้งแต่ถ่ายรายการด้วยกันเลยครับ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มอลลี่นะคะ อันนี้ได้บทไปแล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ มาแคสเป็นบทอะไรนะ เป็นเพื่อนนางเอกใช่ไหมคะ บท Lady Killer ค่ะ บทนางเอกค่ะ งั้นลองเลยค่ะ คุณคิดว่าฉันไม่เหมาะกับการจะเป็นนักฆ่าเพราะฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นนะคุณคิดว่าฉันควรจะแต่งตัวเซ็กซี่ เป็นนางนกต่อ แล้วก็ลงเอยบนเตียงกับคุณ ใช่ไหม คุณคิดว่าฉันจะร้องไห้ กลัวเสียงปืน แล้วรอให้คุณมาปกป้อง ใช่ไหม ทำไมฉันจะต้องให้ใครมาดูแลในเมื่อฉันดูแลตัวเองได้ โลกเนี้ยมันไม่มีพื้นที่ให้กับผู้หญิงอย่างฉันหรอก ถ้าฉันอยากได้ ฉันก็ต้องสู้ แล้วตอนนี้ ฉันก็พร้อมที่จะทำให้ทั้งโลกได้รู้ ว่าผู้หญิง อ่อนไหว ร้องไห้ เซ็กซี่ ก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน มอลลี่มอลลี่ เฮ้ย มีอะไรปะคะทำอะไรผิดปะ เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แค่จะเดินมาทักทาย เราจบจากโรงเรียนเดียวกันปะ ชื่อจีนปะน้องจีน เซนจรทาน เป็นรุ่นน้องพี่1 ปี จีนที่ชอบประท้วงบ่อยๆใช่ปะ โอ้ยผู้หญิงทำไมไม่ได้พาเราไปฟรีนะคนนั้นล่ะค่ะที่มีปัญหากับฝ่ายปกครองบ่อยๆอะ โคตรชอบเลยอ่ะ ที่เดินมาจะบอกว่าเมื่อกี้ดูแคสชอบมากเลยนะเราเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ จริงปะเนี่ย เฮ้ย เก่งอ่ะ นี่เมื่อกี้เราไม่รู้เลยว่าเราทำดีหรือเปล่า ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แต่ยังไงก็ฝักเนื้อฝักตัวนะคะ คุณผู้กำกับ แต่ถ้าสมมติว่าจะได้เนี่ยอยากได้เพราะความสามารถตัวเองไม่ต้องติดเรื่องแบบพี่น้องโรงเรียนเดียวกันอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยจีนไม่ชอบเรื่องเส้นสาย เลิศ เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ยจีน ปวดประจำเดือนแล้ว ไม่เป็นไรจีนคือช่วงนี้จีนปวดประจำเดือนบ่อย จริงๆ ปวดแบบนี้ต้องไปหาหมอตรวจภายในนะ เฮ้ย ไปตรวจกันนี่ดิ อเล็กซ์อะ อีกแล้ว เพื่อนรุ่นเดียวกันป่ะ ตอนนี้มันเป็นหมอตรวจภายในอยู่ที่โรงพยาบาลดังมากเลยนะ อีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ทำไมไม่แนะนำคนอื่นบ้างเลย ฝ่ายแคสติ้งก็ติดต่อกลับไปนะว่าจะได้ร่วมงานกัน เช่นกันนะ ฝักตัวค่ะ บาย ชนมาหมดแก้ว เมาเดี๋ยวก็เมาตายหรอก แค่นี้เองไม่เมาหรอก เราคอแข็งจะตายและอีกอย่างนะ ถ้าเราเมาอ่ะ ก็มีขิมดูแลให้อยู่แล้วปะ ว่านะคืนนี้ต้องมีจัดหนักกันแล้วแหละ อารมณ์เนี้ย กินเหล้าบิวอารมณ์ชัวร์ยังไงวะเข็มไอ้จัดให้มึงบ่อยปะ เสือก เรื่องอย่างนี้ใครๆว่าถามกันวะ แรงไงเปล่ากูก็แค่อยากรู้เห็นว่ามึงคบกันมาหลายปีแล้ว ก็ อะ มันเรื่องบนเตียงเขาไม่ได้เรื่องของมึง ไอ้มันยังร้อนแรงอยู่ปะวะ หรือว่าไอ้แม่งไม่ได้เรื่องแล้ว ไอสัตว์ใช่เรื่องของมึงไหมให้เกียรติขิมกูหน่อย อ้าวเพื่อนถามเพราะมันก็เป็นห่วงไงครับ ไม่เกี่ยวกับความเป็นห่วงมึงเลย นี่เอ้ย กูตัดสินใจแล้วว่า กูจะฉีดของกู ฉีดอะไรวะ ฉีดจูไงครับพี่สัตว์เฮ้ย เอาจริงเหรอ กูได้ยินว่ามันอันตรายนะเว้ยเขาอมน้ำมันอะไรก็ไม่รู้ฉีดอ่ะ ไม่เว้ย คือกูรู้จักคนที่เขารับฉีดอะแล้วเขาดูแลอย่างดีเลยเว้ย ทำไมวะของมึงเล็กเหรอ ไม่ของกูก็ใหญ่ แต่กูอยากให้มันใหญ่กว่าเดิมไง จากปกติ 52 ก็
ขยายไปสัก5-6โห เชี่ยมันไม่ใหญ่ไปเหรอวะ เด็กกันเน่าเหรอคะ ยิ่งใหญ่อะผู้หญิงเขายิ่งชอบเว้ย แล้วยิ่งพวกมึงทำให้เขาถูกใจนะร้องเสียงดังๆทำให้ใหญ่เข้าไว้ ผู้หญิงสมัยนี้แม่งสนใจที่ขนาดด้วยไปเปล่าพาไปฉีดไปเปล่า ขอให้จูมึงเน่า ขิมโอเคไหม โอเค แล้วขิมเสร็จปะ ไม่อ่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเสร็จทุกรอบก็ได้ นี่แปลว่าที่ผ่านมาขิมไม่เคยเสร็จเลยเหรอ หรือว่าขิมเฟกเสร็จเหมือนที่พี่เขาว่ากันอะ เธอบ้าหรือเปล่า เราไม่เคยเฟกเลยนะ วันนี้เราแค่เหนื่อยอ่ะ คือเรารู้สึกแย่อะมันเหมือนเราฟินอยู่คนเดียวอะ เราก็ฟินเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสร็จทุกรอบ เราชอบทำให้ไอเสร็จอยู่แล้วก็พอแล้ว นี่ คิดมากเรื่องจู่ที่เขาคุยกันในวงเล่าเหรอ โอ้ยเธออย่าไปฟังเพื่อนเธอมาก มันจะไปรู้อะไร มัวแต่อวดขนาดกันนั่นน่ะ แต่ว่านะ มันไปจำจากหนังโป๊ที่เขาร้องกันดังๆ แบบประมาณว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ ขิม ย หยุด โอ๊ย ขิมหยุด เดี๋ยวพ่อได้ยิน This part have no subtitle again นะครับผม จริงๆแล้วอ่ะ I think maybe the holiday อะ ผู้หญิงไม่ได้ชอบกันที่ขนาดหรอกนะ มันอยู่ที่ลีลา แล้วก็การเล้าโลม แล้วก็ใส่ใจมากแค่ไหน ผู้ชายส่วนมากเขาไม่ค่อยสนหรอก เสร็จแล้วเขาไปเล่นโทรศัพท์ แต่ว่าไอ้อะทำดีมากๆมาตลอดเลยนะ ก็อีกอย่างอะนะ ขนาดของเธออะมันเกินมาตรฐานไปเยอะมาก เราแค่อยากให้ขิมรู้สึกดีอะ คิมมีความสุขมากอยู่แล้ว ไอ้อยากให้ใครมาทำลายความมั่นใจตัวเอง เพื่อนท็อกซิกแบบนั้นไม่ต้องไปฟังมันหรอก ไม่รู้อะไรทุกอย่าง โอ้ผู้หญิงดีชอบ งั้นเอาอีกสักรอบไหมอยากทำให้ขิมอะ ไหวเหรอ โอ้เรื่องแบบนี้พร้อมอยู่แล้ว ถามได้ โห อันนี้เลยมาทั้งหมดอ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แน่ใจนะ เดี๋ยวก็ได้ท้องหรอกแต่ละเรื่อง อันนี้ก็คิดถึงความรักครั้งนู้น You're so fine, oh lady. Let your body take control. ก็จะเป็นห้องกีฬาที่เขาเป็นนักกีฬาปะใช่ไหมห้องน้ำนักกีฬาเลยมือยังไม่ล้างเลยแล้วไปรูปหัว อิน เจอกันอีกแล้วนะ มาไม่นี่หรอ เปล่าอ่ะ แค่มาเดินอวดหุ่นเช็คเลสซะหน่อย หุ่นเซ็กเรท ที่พูดที่เราเชื่อนะ จริงๆเราชื่นชอบ attitude แข็งตั้งนานแล้วอะนี่ไม่ได้หลอกด่าใช่ปะไม่ได้หลอกด่า พูดจริงๆ เราชอบผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ทำแบบนั้นอะถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจแบบแคทสักครึ่งนึงก็คงดีเนาะ แล้วนี่
รื่องปวดท้องเป็นอะหายยังอะไปหาหมอยังไปมาละแต่ว่าหมอไม่ค่อยได้เรื่องเลยอะนี่ว่าจะเป็นหมออยู่เหมือนกันแสดงว่า เจออเล็กซ์แล้ว แคทเหมือนรู้เรื่องอะไรอ่ะ จีนฮะแกมีแฟนปะวะ ยังไม่มีอ่ะเราว่าปัญหามันเยอะเราขี้เกียจ ดีเลยวันหลังจะได้ชวนไปแฮงเอาท์ด้วย ไปเที่ยวบาร์ตามภาษาสาวโสด เพื่อนของฉันนะไอหลิวไอโรสอ่ะ ก็ติดผัวไปหมดแล้ว มีแต่ฉันอ่ะ ต้องไปเที่ยวคนเดียว เราเซ็งปาที่เพื่อนติดหัวแบบเนี้ย ก็นิดหน่อยนะ แต่ก็เข้าใจอ่ะ มันก็แค่ไม่ใช่ฉันมั้ง ฉันไม่ชอบเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้ที่ใครอ่ะ พอวันใดวันหนึ่งไม่มีพวกเขาขึ้นมา ชีวิตก็จะพังเอา สู้หาความสุขได้ด้วยตัวเองดีกว่า อย่างพวกผู้ชายที่เคยทำเราเจ็บในอดีตอ่ะ ลืมมันไปซะบ้าง เอนจอยกับความสวยของเราดีกว่าเนาะ เรื่องอะไรทำเราเจ็บเหรอคะ Baby, you set my soul on fire every morning and every evening. Ooh, and maybe we can't get any higher, but if you like เข้า to ไป take จะกลับไปจีบเขาเหรอ and maybe we can't get any higher. ดวงของคุณคืออะไรรักครั้งเก่าจะหวนคืนอย่างนี้เหรอ เอ้ยน้องรู้จักโค้ชโจปะ รู้จักครับโค้ชผมเองพี่มีอะไรบ้างครับ อ๋อไม่ได้มีอะไรคือว่าพี่อะเป็นเพื่อนเก่าเขาแล้ว วันนี้คิดถึงเลยอยากมาหา อ๋อถ้างั้นก็ไปได้เลยพี่เขาน่าจะเสร็จแล้วมั้ง จริงเหรอ คือพี่อยากคุยส่วนตัว น้องพอรู้จักห้องพักของโค้ชโจไหมอะ อ๋อก็ ได้ปะ เดินตรงไปตรงเนี้ยพี่ห้องล็อกเกอร์ผมอะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ใช่ครับ โอเคเนาะขอบใจมากนะเว้ยปะกลับบ้าน นามี่นี่มึงมาทำไมเนี่ย นี่มันห้องล็อกเกอร์ของสโมสร มึงคนนอกมึงไม่มีสิทธิ์เข้าเว้ย ว่ามึงออกไปดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเห็น ไม่มีใครเห็นหรอกมึง คือกูเช็คแล้วว่าเด็กนักเรียนทุกคนอะกลับบ้านหมดแล้ว กูถึงได้มารอมึงที่นี่ไง กูไม่มีอะไรจะคุยกับมึงอ่ะ กูว่ามึงอ่ะ ออกไปดีกว่า ออกไป แล้วมึงจะกวนตีนกูทำไมวะเนี่ย คนเขาไม่อยากคุยอ่ะ มีจะตื้อทำเพี้ยอะไร ฮะ แล้วมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะ มึงถึงจะยอมยกโทษให้กูสักทีวะ กูอ่ะตามง้อมากี่ปีแล้ว ใช้ออนในดี กูก็ว่ากูพูดชัดแล้วนะว่ากูไม่ยกโทษให้มึงอ่ะ ว่ามึงอ่ะ ออกไปดีกว่า มึงออกไป ออกไป กูไม่ออก ใจร้ายอ่ะ เอาดิ ถ้ามึงทำให้กูเจ็บแล้วมึงมีความสุขมึงแฮปปี้อ่ะ กูยอม มึงเอาเลย เสียงเป็นตัวนอนไปเลยอ่ะ อามี่ มึงฟังกูนะ กูขอร้องอ่ะ ที่นี่กูเป็นโค้ช กูมีเด็กนับหน้าถือตากู แล้วถ้ามึงมาป้วนเปี้ยนแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะคิดยังไงวะ ที่นี่ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่ามึงเป็นเกย์อ่ะ ก็ดิ มึงคิดว่าการที่เป็นโค้ชนักฟุตบอลเด็กผู้ชายอ่ะ ถ้ารู้ว่ากูเป็นเขาจะโอเคกันเหรอวะ ไม่ได้เป็นหมอเหมือนมึงนะเว้ย ที่ใช้ชีวิตเสเพ เอาคนนู้นทีคนนี้ทีไปทั่วแบบมึงอ่ะ เดี๋ยว ก
มึงรู้ชีวิตกูได้ไงอ่ะ แอบส่อง แม่ติดตามกูเหรอมึงต่อให้กูจะเอาคนนู้นคนนี้ไปทั่วไงอ่ะ แต่กูไม่เคยลืมจูบแรกของกูเลยนะ มึงจำวันที่เราจูบกันที่ปาร์ตี้ได้ไหมอ่ะจำไม่ได้ กูเมาแต่กูจำได้นะ กูไม่เคยลืมเลยจำได้ดีเลย งั้นมึงก็ไม่ควรลืมด้วยมึงทำเฮียอะไรกับกูไว้อะ ก็ไม่ต้องลืม กูเหี้ยจริงเว้ย กูยอมรับอ่ะ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ฝังใจมาโดยตลอดไง กูแค่หวังว่าสักวันหนึ่งมึงจะกลับมาคุยกับกูบ้างอ่ะ โอ้ยเสียงตัวอ่อนมาก แบบสักวันหนึ่งมึงจะมาจูบกูอีก มันจะมีโอกาสนั้นบ้างไหมวะ กูคิดถึงมึงจริงนะเว้ยคิดถึงทุกวันเลยอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปเลยทีเนี้ยถ้าเด็กมาเห็นละกูขอโทษนะกูโทษชิบเลยอ่ะ ขอโทษอะไรของมึงเนี่ยหยุดขอโทษสักทีได้ปะ มึงก็ตอบมาดิว่ามึงจะยกโทษให้กูไหมตอบมาดิ มันใช่เวลาไหมเนี่ยฮะ กูก็จะถามมึงจะตอบว่า เหมือนกันนะเคยนะเวลาจะขอโทษอะไรจะคุยเรื่องอะไรคุยบนเตียง ยอมแล้ว คุณโจครับ คุณโจอยู่ไหมครับ กูจำได้ว่ากูไม่เคยถ่ายมึงในชุดนี้นะเว้ยมึงเป็นใครกันแน่อะ นี่มัน Lady Nice นะ คงมาหาเหยื่ออะไรต่อไปอะดิ นิ่ม แฟนอะแฟนแน่เหรอ นิ่ม ไอ้คำว่า non binary เนี่ย มันคืออะไร พี่สยามมีปัญหาอะไรเปล่าคะ ปัญหามันเริ่มจะแบบว่าหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ละคนมันคงแบบว่าจริงๆแล้วเราสึกว่าปัญหามันคงจะนำไปสู่ปลายทางที่มันพีคแหละที่เขาตั้งใจเอาไว้นะครับว่าแต่รูปถ่ายที่มันจะนำไปสู่นั้นมันคืออะไรตอนนี้เราเหมือนกับว่าเราเริ่มจับประเด็นได้แล้วว่าเรื่องราวมันจะนำไปสู่ตัวรูปถ่ายแต่ละรูปยังไงนะครับผมแต่ละคนก็ต้องเจอปัญหามาก่อนถึงจะนำไปสู่ตัวรูปถ่ายแต่ละรูปได้ไอ้ตรงเนี้ยสำหรับเรานะขอคอมเมนต์ตรงนี้นิดนึงสำหรับเรารู้สึกว่าเราดูมา4 EP อ่ะเรารู้สึกว่าเรื่องของแต่ละ EP อ่ะเราจะไม่ค่อยเห็นเหมือนกับแบบเป็นธีมหลักของ EP นั้นหรือว่าเราจะไม่ค่อยเห็นเหมือนพอยที่เป็นพอยใหญ่สุดของ EP นั้นนะฮะเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยไอ้ประเด็นสำคัญของเรื่องที่เป็นแก่นหลักคือการที่ตามหาว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับถูกเล่าออกมาแค่เป็นเหมือนกับให้เราสงสัยแต่มันไม่เป็นเหมือนกับเป็นตัวหลักที่เอามาใช้ในการเล่าเรื่องมันเหมือนกับเป็นแค่ตัวที่สำหรับให้ดำเนินเรื่องไปเฉยๆอย่าง EP เนี่ยเห็นชัดเลยว่าต้องการจะให้เวลากับตัวละครอื่นๆให้มีพื้นที่มากขึ้นนะครับผมเพื่อจะเอาพื้นที่ของเวลาเนี่ยไปเล่าเรื่องราวของแต่ละตัวละครโดยลดเรื่องราวของอเล็กซ์ลงว่าอเล็กซ์ก็ต้องไปตามสืบนู่นสืบนี่เนาะแต่เราให้คนดูอย่างเราไปดูเรื่องของแต่ละคนมากขึ้นแทนสำหรับเรามันก็โอเคนะแต่รู้สึกว่าจุดพีคของแต่ละ EP อ่ะมันแบบมันจะไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นพีคที่รู้สึกว่าเรารอคอยแบบนี้ดีกว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า
เรากำลังลุ้นอยู่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง หรือว่าเรื่องราวที่เขาต้องเขียนขึ้นมาให้เรากำลังติดตามเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่เรายังจับทางไม่ค่อยถูกเลยครับผมนี่ดูมา4 EP แล้วอะเรารู้สึกว่าเรายังหลงทางกับมันอยู่ว่าตกลงแล้วอะรูปภาพมันจะบอกอะไรเราแล้วอนาคตที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะแก้ไขได้ด้วยอะไรแล้วอเล็กซ์แบบรู้สึกว่าอาจจะเพราะเราติดความเร็วแบบนี้มั้งรู้สึกว่าถ้า12 EP อะสักผ่านนี่คือจบองค์หนึ่งนะฮะ12 EP คือองค์หนึ่งองค์ละ4 ตอนถูกไหมฮะจบองค์หนึ่งอย่างน้อยเราควรจะรู้แล้วว่าเอ๊ะมันถ้าแก้ไขได้คนหนึ่งหรือว่าแก้ไขอะไรได้อเล็กซ์จะได้อะไรกลับมาแล้วอเล็กซ์จะเจออะไรหรืออเล็กซ์จะทำยังไงหรืออเล็กซ์จะเป็นยังไงต่อไปเราควรจะรู้อะไรนิดหน่อยแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้เลยซึ่งรูปแบบนี้ถามว่ามันก็ไม่ผิดนะฮะแต่สำหรับเราสึกว่าเราคุ้นเคยกับรูปแบบนี้กับการที่มาเป็นซีรีส์เซตมากกว่าหมายความว่าซีรีส์ที่ดูทีเดียวพร้อมกันรวดเดียวอ่ะที่ไม่ใช่เป็นทีละตอนแบบนี้ปกติถ้าดูซีรีส์ทีละตอนอ่ะแล้วมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบว่ามีหลากหลายเส้นเรื่องมากๆอ่ะมันควรจะมีจุดพีคของเส้นเรื่องสักเส้นหนึ่งให้เราเห็นในแต่ละ EP อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็น EP นี้อาจจะเป็นเรื่องของตัวอาร์มี่ก็ได้แต่สำหรับเราสึกว่ามันก็ยังไม่ได้พีคขนาดนั้นนะฮะเราก็เลยต้องรอดู EP หน้าจะเป็นยังไงว่าเขาใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้เหมือนเดิมต่อไปหรือเปล่าคือตอนนี้สำหรับเราสึกว่าเขากำลังเล่าเรื่องแบบเป็นสเต็ปอัพหมายความว่าค่อยๆเล่าทีละนิดค่อยๆเผยทีละหน่อยค่อยๆรู้จักตัวละครมากขึ้นแต่เราต้องตามตัวละครไปหลายตัวพร้อมๆกันโดยที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้รักตัวละครตัวไหนตัวนึงเลยหรือว่าบางทีเราอาจจะไม่อยากตามตัวละครทุกตัวเลยแบบเนี้ยแล้วไม่ได้เล่าทีละตัวละครแต่เล่าทีละหลายตัวละครเป็นเหมือนกับทุกตัวละครขนานกันไปจนถึงปลายทางซึ่งการเล่าวิธีแบบนี้บางทีมันทำให้คนหลุดออกไปจากโฟกัสได้ง่ายมากครับผมก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่อยากคอมเมนต์กับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะโอเคแล้วทีนี้ก็ EP นี้นะครับผม for the part 1 and part 3 นะครับผมthey I think the GMTV นะครับforget to me add the English subtitle นะครับ to the part 1 and part 3 I think because this is a holiday นะครับ maybe they will post on next day but I reaction today so maybe the part 1 and part 3 have no English subtitle now นะครับผมโอเคทีนี้พอพูดถึงแต่ตัวละครนะครับผมแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความที่เหมือนกับแบบEP เนี่ยเล่าทุกๆตัวละครในทุกๆแบบในหลายๆมิตินะครับผมสิ่งหนึ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีมากๆคือการที่เอาประเด็นทางสังคมต่างๆแทรกไปในแต่ละตัวละครคือเรียกง่ายคือดูเรื่องนี้ได้ครบทุกประเด็นแน่นอนทางสังคมแล้วไม่ใช่แค่แบบเอามาแบบใช้เลื่อนลอยด้วยนะครับเอามาแบบใช้แล้วบอกด้วยว่าถูกหรือผิดเราชอบแบบนี้มากๆนะฮะรู้สึกว่าอย่างเงี้ย non binary อย่างเงี้ยพูดถึงพี่มอลลี่ก่อนละกันพี่มอลลี่เนี่ยเขาพูดถึงประเด็นของการที่คนเป็น non binary จะสามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปได้ไหมจะสามารถเป็นนักแสดงได้ไหมคนที่เป็น non binary ก็มีความฝันเหมือนกันส่วน non binary คืออะไรเดี๋ยวรอไปดู EP หน้านะครับเชื่อว่าเขาจะมีคำตอบให้แต่เรารู้แล้วแหละแต่เราขอเก็บไว้ก่อนละกันนะครับยังไม่พูดประเด็นนี้แต่มันก็มีคนที่สุดโต่งพี่มอลลี่เหมือนกันที่สุดแบบสมมติว่าคนเป็นเกย์นะเราเห็นแบบเป็นแบบเจนเดอร์อยู่ของเรานะมีแค่เซ็กส์นะครับผมเมลกับฟีเมลนะครับผมชายกับหญิงบางทีเราก็อยากจะคาดทิ้งนะครับว่าเราเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่บางคนเขาไม่เข้าใจเนาะคือบางคนเขามองว่าการที่เป็นเมลกับฟีเมลมันคือแค่รูปลักษณ์ภายนอกเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตรงนี้จะเป็นประเด็นที่จะถามคำถามใน EP หน้าว่าเฮ้ยฉันไม่เข้าใจว่า non binary คืออะไรทำไมต้องเขียนแบบนี้แล้วไม่มีผลต่อภาพลักษณ์ของตัวแสดงหรือตัวนักแสดงหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในมุมของผู้ใหญ่ผู้กำกับเขามองยังไงกับเรื่องนี้แต่ต้องรอดู EP หน้าทีนี้ก็มาพูดถึงพาร์ทพี่มอลลี่ก็คือเลิกกับตัวนิ่มไปเนาะแล้วก็เขาก็มาใช้ชีวิตของเขาเองเนาะแล้วก็แคสติ้งความเป็นนักแสดงเราชอบบทของเขามากนะมันเหมือนกับว่าเป็นชีวิตที่ต้องตามหาความฝันนะสึกว่าเขาอยากมีพื้นที่การแสดงอยากเป็นนักแสดงนะครับผมแต่นักแสดงเนี่ยมันมีเรื่องของเพศมาเกี่ยวข้องเยอะมากๆนะครับเหมือนกันนักแสดงไทยแบบนี้จะเปิดตัวเป็นเกย์อย่างเงี้ยก็ใช้พื้นที่ก็จะยำบากนะครับผมที่อยู่ดิวเป็นเกย์เป็นพระเอกได้ไหมอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเลสเบี้ยนเป็นทอมสามารถเป็นพระเอกได้ไหมหรือสามารถเป็นนางเอกได้ไหมคือไทยยังเป็นอะไรที่แบบนี้อยู่บางทีมันเหมือนกับว่าเราเปิดกว้างนะฮะแต่จริงๆแล้วมันยังมีอะไรแบบนี้อยู่ในจริงๆนะฮะในสังคมแล้วก็ยังเป็นที่พูดถึงยังเป็นที่คอรหายังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะฮะในสังคมทุกวันนี้นะฮะแม้ทุกการจะเปิดกว้างคือแบบมันจะเปิดกว้างแล้วก็ตามแต่มันก็จะมีประเด็นพวกเนี้ยอยู่ในสังคมไทยอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นที่พี่มอลลี่จะเป็นตัวถ่ายทอดเรื่องเกี่ยวกับสังคมวงการบันเทิงการเป็นนักแสดงที่ต้องเป็น LGBTQ+ เป็นไปได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมหรือเป็นได้แต่สามารถเปิดตัวได้ไหมแบบพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าดิฉันเป็น LGBTQ+ พูดได้ไหมในวงการนักแสดงนะวงการอื่นจะได้นะวงการบันเทิงวงการพิธีกรคงได้แต่ถึงว่าวงการนักแสดงได้ไหมและยิ่งไปกว่านั้นคือพูดได้ไหมว่าถ้าเป็นแล้วฉันเป็นพระเอกได้ไหมเป็นนางเอกได้ไหมอันนี้ก็อีกขั้นหนึ่งนะฮะตรงนี้รู้สึกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่มันแบบยังเกิดในบริบทของคนไทยอยู่โ
โอเคอันนี้คือคนหนึ่งนะคะผ่านไปแล้วก็พี่มอลลี่ก็ต้องรอติดตามต่อว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่ EP หน้าเนี่ยจะเป็นภาพในอนาคตที่อยู่ในโพลารอยด์แล้วเราคงจะได้เห็นอะไรชัดมากขึ้นแหละเพราะว่าเขาถอดเสื้อนั้นแล้วก็ถ่ายรูปในกระจกนะครับผมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นภาพแรกแหละที่จะคลี่คลายได้โอเคมาถึงอาร์มี่นี่พูดประเด็นถึงเรื่องความรักของมีอะไรกับเด็กที่ต่ำกว่า18นะครับผมหรือ under 18 age นะครับผมคือต่ำกว่า18เขาสามารถที่จะมีอะไรได้ไหมนะครับผมจริงๆมันผิดกฎหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นชายหญิงชายหญิงผิดกฎหมายหมดนะครับผมมันแล้วจริงๆอ่ะมันถูกต้องแล้วที่ตัวของอาร์มี่ทำนะฮะจริงๆให้มันนอนในห้องก็เสี่ยงนะครับผมถ้าสมมติเด็กคนนี้มันไม่คิดไม่ซื่อเนาะแล้วเด็กคนนี้ไปฟ้องพ่อแม่แล้วให้พ่อแม่มาฟ้องแจ้งตำรวจอย่างเงี้ยแล้วมีหลักฐานด้วยว่าอยู่ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบ สามารถที่จะมาเป็นเรื่องใส่ร้ายกันได้เลยอะถ้าเด็กมันหัวใสหรือหัวหมออะมันเป็นเรื่องแบบนั้นได้นะครับซึ่งความปลอดภัยที่สุดคืออย่า เอาเด็กเหล่านี้เข้ามาอยู่ในห้องนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะ แน่ๆมันไม่ถูกต้องแล้วผิดกฎหมายแน่นอนอีกอย่างหนึ่งคือการที่เอาเข้ามาแล้วเราไปยุ่งเกี่ยวด้วยมันมีผลต่อตัวเรานะไม่ว่าอาชีพการงานนู่นนี่นะมันมีผลจริงๆนะครับซึ่งมันอันตรายมากอย่างหนึ่งคือกฎหมายมันถูกปกป้องเด็กๆเนาะมันก็มีบางเคสที่เด็กๆเขาเอากฎหมายนั้นมาใช้ประโยชน์กับผู้ใหญ่นะฮะที่ผู้ใหญ่ที่มันยอมเผลอใจหรือมันเผลอเลยนะฮะซึ่งมันก็เกือบจะเกิดขึ้นแล้วกับอาร์มี่แต่อาร์มี่ก็ยังห้ามใจทันนะฮะถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็เด็กดูจะรำคาญอาร์มี่มากกว่านะฮะก็เลยแบบไม่ได้เอาอะไรกับอาร์มี่มากมายเนี่ยก็ถือว่าโอเคไปแต่เรื่องนี้ก็คือใส่เรื่องเคสที่เด็กอายุต่ำกว่า18เข้ามาแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์มันผิดนะฮะเข้ามาเป็นประเด็นนี้ประเด็นหนึ่งแล้วก็มีประเด็นของเรื่องอาร์มี่อีกว่ารักครั้งแรก first kiss มันสำคัญแค่ไหนนะครับการมีรักครั้งแรกกับโจนะครับผมโจที่เป็นจูบครั้งแรกของเขาอะบางทีที่เขาวิ่งแบบตามหาทุกคนมาตลอดนะครับไปหาคนนู้นคนนี้มาตลอดเนี่ยเพราะว่าเขายังลืมรักครั้งแรกไม่ได้ก็ได้หรือรักทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้นมามันไม่เคยเหมือนกับครั้งแรกเลยมันยังคิดถึงครั้งแรกเสมอแล้วมันก็รู้สึกผิดกับรักครั้งแรกมากๆวันนี้เขาเลยขอโอกาสมาคืนดีกับโจนะครับผมแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรกับโจไว้นะแต่ที่แน่วันนี้โจให้อภัยแล้วให้อภัยง่ายมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราชอบที่เขาเหมือนกับเป็นประเด็นของท็อปิกเรื่องบนเตียงปกติมันจะมีประโยคประมาณว่าเคลียร์อะไรไม่ได้ให้ไปเคลียร์กันเรื่องให้ไปเคลียร์กันบนเตียงซึ่งมันถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับเพราะปกติเวลาเรามีอะไรกันบนเตียงหรือมีเซ็กซ์กันอยู่เนี่ยคงจะเป็นพาร์ทที่เรากำลังมีความสุขเนาะงั้นเวลาเราพาร์ทมีความสุขเราคงจะสามารถที่จะเหมือนกับว่าตัดสินใจอะไรในเชิงที่เป็นทัศนคติบวกได้ง่ายกว่านะครับผมคุยกันง่ายกว่าแล้วก็คุยกันบนเตียงอาจจะคุยกันง่ายกว่าคุยกันต่อหน้าอะไรแบบนั้นนะฮะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ยั่วยวนเนาะน้องอาร์มี่เขาก็ดูยั่วยวนแหละจนโจเขาก็ต้องยอมให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือรู้สึกว่าลึกๆโจก็คงจะแบบรู้สึกดีกับอาร์มี่มากแหละถึงยอมให้อภัยอาร์มี่แบบนั้นเพราะถ้าไม่รู้สึกดีจริงๆอ่ะมันคงจะแบบตัดขาดแล้วก็โกรธแล้วก็เดินออกไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คงจะรู้สึกดีส่วนหนึ่งเพราะว่าเขายังคีปแทร็กอยู่เลยคือแบบยังคอยส่องคอยอะไรอยู่แสดงว่าเขาก็น่าจะคิดถึงอาร์มี่ประมาณนึงมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้แล้วก็ส่วนนั้นก็มีอะไรกันในล็อกเกอร์นะครับผมก็ร้อนแรงไม่ต่างกับวันแรกที่มีอะไรกันทีนี้ถามว่าความรู้สึกของโจเนี่ยโจจะพูดถึงพาร์ทประเด็นของการที่ว่าเขาอ่ะเป็นโค้ชทีมฟุตบอลอันนี้ก็อีกเหมือนกันนะคะพูดถึงเรื่องเพศอีกแล้วว่าLGBTQ สามารถเป็นโค้ชในทีมที่เป็นนักกีฬาสเตรทได้ไหมหญิงล้วนชายล้วนเขาสามารถเป็นได้ไหมนะครับผมจริงๆนักบอลระดับโลกนักกีฬาระดับโลกตอนนี้ก็เป็น LGBTQ กันเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนเรารู้สึกว่ามันไม่ผิดเนาะแต่ด้วยความเป็นโค้ชไงมันเหมือนกับเป็นคนที่มันไม่ใช่เป็นนักกีฬาเลเวลเดียวกันแต่มันคือคนที่คุมบางเหียนหรือคุมทุกคนอยู่นะครับมันก็เลยมีความเป็น seniority มากกว่ามีความเป็น senior หรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าตรงนี้มันก็จะมีความน่าสงสัยว่าถ้าโค้ชเป็นแบบเนี้ยแล้วต้องมาคุมเด็กที่ต่ำกว่าอายุ18อ่ะเฮ้ยมันน่ากลัวปะวะลองคิดแบบนี้ดูนะถ้าคิดแบบทัศนคติบวกมากทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมครับมันก็จะไม่น่ากลัวหรอกแต่มันจะมีผู้ใหญ่บางคนที่ต้องคิดแบบแง่ลบไหมว่าทำไงอ่ะเอาเปรียบเทียบง่ายเขาคงคิดเหมือนกับถ้าเป็นผู้ชายที่ไปเป็นโค้ชของกลุ่มผู้หญิงล้วนที่ต่ำกว่า18อ่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่เราเป็นแม่เด็กหรือเป็นแม่ลูกเราอาจจะกลัวเนาะที่อยู่ดีต้องแบบไปอยู่กับโค้ชผู้ชายทุกวันเวลาช่วงเย็นนะครับผมลูกสาวเราต้องไปอยู่ตรงนั้นเราจะไว้ใจไหมเราจะโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็คล้ายๆกับการที่ถ้าสมมติพ่อแม่รู้ว่าโค้ชของเราเป็นโค้ชเป็นเกย์นะครับผมอยู่กับคุมกับเด็กผู้ชายพวกเด็กผู้ชายที่เป็นลูกของเราอย่างเงี้ยเขาจะโอเคไหมถ้าเขามีทัศนคติด้านลบกับเกย์อยู่แล้วเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ตรงนี้มันคือมันเลยแบบถามว่ามันมีผลต่ออาชีพตรงๆไหมมันอาจจะไม่มีผลนะครับตรงๆแต่มันมีผลทางอ้อมและที่แน่คืออาชีพนี้คืออาชีพครูหรือโค้ชไงมันเลยเป็นอาชีพที่ละเอียดอ่อนพอสมควรที่มันต้องไปอยู่กับเด็กมันก็จะเป็นประเด็นท็อปปิกขึ้นมาให้คนคอรหาหรือคนพูดถึงนะครับในมุมที่ไม่ดีมันก็เลยกลายว่าการที่ต้องปกปิดสเตตัสแบบนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันถามว่ามันเปิดได้ไหมอุดมคติคือเปิดได้ครับแต่สำหรับเรานะในบางอาชีพบางสายงานในปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเปิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับผม
อีกหลายๆอาชีพเลยที่เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอาชีพหรือเรื่องการงานมาเกี่ยวข้องอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของความเข้าใจของผู้คนมาเกี่ยวข้องอยู่มันบางอาชีพถ้าเป็นครูอาจจะเป็น LGBTQ ได้ถ้าคุณแค่สอนหนังสือปกติแต่เพิ่นว่าพอเป็นโค้ชอะทีมฟุตบอลอะมันก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งในความรู้สึกของคนอื่นเนาะสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็จะแบบมันต้องมีคนคิดแน่ๆแบบเนี้ยทีเนี้ยไอคนคิดพวกนี้มันมีผลต่ออาชีพคุณหรือเปล่าถ้าความคิดพวกนี้ผลต่ออาชีพคุณอะบางทีมันก็ต้องระวังในการที่จะบอกว่าเรามีสถานะแบบไหนตัวนี้เขาก็เลยคงฝากประเด็นนี้ไว้ให้เราคิดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะแบบเอาไปต่อยอดใน EP ต่อๆไปหรือเปล่านะครับประเด็นนี้โอเคครับมาถึงอีกคนนึงคือน้องชายนะครับผมน้องชายเนี่ยกับแฟนน้องชายของอเล็กซ์นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนี่แหละแน่นอนเลยเรื่องที่ทุกคนชอบพูดกันนะครับผมก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเอาเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มาเปิดเผยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันถูกไหมมันควรไหมนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆแล้วอยู่ดีคุณเอาเรื่องส่วนตัวของเพื่อนมาพูดกันแบบนี้เลยดูดิมีทั้งแฟนเขาและตัวเขาอยู่มันควรหรอมันไม่ควรเลยนะครับมันเป็นเรื่อง privacy มากที่เราจะเปิดเผยเรื่องแบบนี้กับใครก็ได้ที่เราพร้อมแต่ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะเอาเป็นเพื่อนแบบนี้ที่เป็น toxic เขาเรียกว่า toxic friend นะฮะที่อยู่ดีเอาเรื่องแบบนี้มากางบนโต๊ะแล้วก็คุยกันมันไม่ใช่ไงถามว่ามันมีไหมที่ผู้ชายที่คุยกันเรื่องนี้แบบเลยหรือผู้หญิงที่คุยกันเรื่องนี้ก็มีนะครับผมที่กลางเรื่องเซ็กส์ของตัวเองไปคุยกันนะฮะแต่มันต้องอยู่ในสเตตัสที่มันพร้อมที่คนเล่าอยากจะเล่าแล้วคนฟังอยากจะฟังเข้าใจปะคือมันไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้นะพูดได้แต่มันใช่สเตตัสตอนนี้ไหมและอย่างหนึ่งคือแฟนเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นมันไม่ถูกต้องแบบแรงๆเลยที่อยู่คุณเอาเรื่องของเซ็กส์กับแฟนเขามาพูดกับตรงนี้แล้วคุณเอาเรื่องของผู้หญิงชอบไม่ชอบมาพูดตรงนี้มันไม่ถูกต้องอย่างมากคือมันไม่ควรไปพูดกับใครด้วยซ้ำฮะเรื่องนี้มันเลยผิดมากๆเนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่มันแบบที่ตัวของแฟนเขาเป็นคนพูดขึ้นมาเองนะว่ามันแบบไอ้ก็ไม่โอเคกับสิ่งที่เพื่อนอยู่ทำนะมันเป็นท็อกซิกเฟรนด์มากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับไม่ควรทำกับใครเด็ดขาดถ้าจะทำอาจจะทำกับเพื่อนที่สนิทได้แล้วก็ต้องอยู่เวลากาลเทศะที่มันเหมาะสมนะครับผมอันนี้รู้สึกว่าคนจะเล่าน่าจะรู้ตัวเองเนาะว่าอะไรเหมาะจะเล่าไม่เล่าแต่เพื่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เพื่อนพูดขึ้นมาไงงั้นถ้าเราในฐานะเพื่อนไม่พูดเรื่องพวกนี้ดีที่สุดนะฮะให้เขาเล่ามาเองแล้วเราค่อยต่อ ไม่ใช่เราไปพูดก่อนเอางี้ดีกว่ารอให้เขาเล่าให้เขาเปิดมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปมีส่วนร่วมถ้าเขาไม่เปิดพื้นที่ตรงนั้นให้เราอย่าเพิ่งเข้าไปมีส่วนร่วมอย่าเข้าไปยุ่งกับเขาอันนี้เป็นดีที่สุดนะครับโอเคทีนี้ก็มีการพูดเรื่องขนาดกันนะครับว่าขนาดของอวัยวะเพศแบบไหนที่แบบสร้างความรู้สึกดีให้กับผู้หญิงนะฮะอันนี้เราพูดถึงขนาดว่าเป็นผู้หญิงและผู้ชายแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามเวลามีเซ็กส์ขนาดมันสำคัญไหมแล้วว่ามันมีคนที่ชื่นชอบขนาดนะครับว่าชอบขนาดใหญ่ๆมากๆถ้าขนาดไม่ใหญ่ฉันไม่ชอบนะครับเล็กๆฉันไม่เอาอะไรอย่างนี้มันก็มีแล้วว่าสำหรับเราสุดมันอยู่ที่รสนิยมนะฮะทีนี้คำว่ารสนิยมแต่ละคนไม่เท่ากันถูกไหมงั้นมันอยู่ต้องมันทั้งหมดทั้งมวลไม่อยู่กับว่าเขามีอะไรกับใครมันอยู่ว่าคู่ของเราเนี่ยรู้สึกยังไงมากกว่าปัญหาที่มันเกิดกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันคือคู่ของเรามากกว่าบางทีไม่เกี่ยวกับขนาดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องอื่นบางทีแค่มีอะไรแล้วเสร็จเร็วก็เป็นปัญหาแล้วนะครับผมหรือไม่มีแรงที่จะมีอะไรกับเขาก็มีปัญหาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดเยอะมากไม่ใช่แค่เรื่องขนาดนะครับเพราะฉะนั้นขนาดไม่ใช่สำคัญเสมอไปมันอยู่ที่ว่าคู่ของเราเขาชอบหรือรสนิยมแบบไหนถ้าสมมติคู่ของเราดันเป็นคนที่ชอบขนาดใหญ่มากแต่เราเดินขนาดที่เล็กอันนี้อาจจะเป็นปัญหาครับผมคราวนี้ก็จะเป็นความกังวลของผู้ชายหรือความกังวลของผู้ชายแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปดีแล้วมันมีวิธีอื่นไหมที่ทำให้มันชดเชยตรงนั้นได้ตัวนี้ก็ต้องแบบไปหาวิธีเอาหรือไปปรึกษาแพทย์นะปรึกษาอะไรอย่างนี้เอาซึ่งมันก็มีหลายๆวิธีที่แก้ไขได้เนาะหรือเราจะทนกันไปแบบนี้หรือเราจะปรับตัวเข้าหากันมันก็มีหลายวิธีทีนี้เนี่ยถามว่าเรื่องพยายามจะโฟกัสว่าเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ชอบมองเรื่องขนาดเป็นเรื่องสำคัญนะจริงๆเราไม่เคยถามผู้รับเลยหรือว่าเขาต้องการแบบนั้นจริงหรือเปล่าบางคนอาจจะต้องการแบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนต้องการแบบนั้นเราชอบที่ประโยคของตัวแฟนของไอซ์เขาพูดประมาณว่ายูขนาดของยูโอเคแล้วเกินมาตรฐานได้ซ้ำแล้วจริงๆI prefer you หรือ I ชอบ you ทุกอย่างอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย you ไม่ต้องกังวลนะฮะบางทีแล้วก็ชอบพูดประมาณว่า I ไม่จำเป็นต้องเสร็จพร้อม you ทุกครั้งก็ได้บางที I ก็เหนื่อยเนาะบางครั้ง I ก็ไม่ได้เฟกไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะแต่ you เสร็จรู้มีความสุข I ก็โอเคเพราะ I ยอมนะครับฉันยอมที่จะมีอะไรกับคุณฉันโอเคกับการที่จะมีอะไรแบบนี้ฉันเข้าใจสิ่งนี้มาตั้งแต่ต้นที่จะมีอะไรกับคุณครั้งแรกอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันคือการปรับตัวที่มีอะไรกันมาหลายครั้งแล้วผู้หญิงคงไม่มานั่งคิดเรื่องประมาณนี้แล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆยูต้องแบบว่าเสร็จอยู่คนเดียวคือมันอาจจะเป็นปัญหาแต่มันเป็นปัญหาที่คุยกันได้
สำหรับเรารู้สึกว่ามันเลยแบบเกินข้ามกว่าจุดที่จะบอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่เล็กไม่เล็กอะไรพวกนี้แล้วอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไอ้พวกนั้นคือมองในมุมแคบมากๆหรือมองในมุมแค่ว่าเหมือนที่เขาบอกดูหนังโป๊เยอะผู้ชายในหนังโป๊ต้องแบบขนาดใหญ่คิดว่าผู้หญิงต้องชอบขนาดแบบนั้นก็เลยโฟกัสแต่เรื่องขนาดนะฮะจริงๆมันมีอีกวิธีอีกมากมายที่ทำให้เซ็กส์ของเรามันดีนะครับผมมันไม่จำเป็นต้องเรื่องขนาดก็ได้ก็เลยมองว่าโอเคเขาก็เลยพูดประเด็นนี้ขึ้นมาในท็อปิกตรงนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องสุดท้ายเขาให้ไปโฟกัสเนาะชอบตอนจบเขาให้โฟกัสเรื่องความสุขของคู่ของเรามากกว่าว่าสุดท้ายแล้วการมีเซ็กส์กับคู่ของเรามันมีความสุขไหมการมีเซ็กส์กับคู่ของเราแล้วมันคอมพลีทไหมมันแฮปปี้ไหมมันเอนจอยไหมแบบนั้นมากกว่าถ้าคู่ของเราเอนจอยแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราว่ามันก็โอเคแล้วเนาะมันดีกว่าอีกหลายคู่ที่มันไม่ได้เอนจอยในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีนี้พาเรื่องของอีกคนนึงคือนิ่มนะฮะนิ่มก็เรื่องของการที่แบบว่าต้องท้องแทนแฟนนะครับผมเพราะว่าแฟนท้องไม่ได้เลยก็จะท้องแทนแฟนแล้วไปหาอสุจินะครับผมแล้วรู้สึกว่าเริ่มกังวลเลยว่าภาพที่มันเคยเกิดขึ้นในโพลารอยด์มันจะเกิดขึ้นจริงนะครับผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วเขาจะได้อสุจิของใครไปทำนะครับผมเรื่องของอสุจินี่มันก็มีผลนะครับผมการท้องแทนสำหรับตอนแรกคิดว่าอยู่แล้วแหละว่าไงนิ่มก็ต้องท้องแทนนะฮะแต่สำหรับเราสึกบางทีมันจะมีความเริ่มรู้สึกว่านิ่มคงไม่ได้กังวลหรอกว่าฉันเป็นเหมือนกับแบบลุคของนิ่มคือเขาเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นบอยเนาะเขาแบบเป็นเหมือนกับว่าถ้าพูดยังไงเป็นรุกแล้วกันอีกคนนึงเป็นรับนะครับสำหรับเราสึกว่านิ่มเขาคงไม่ได้มองกังวลเรื่องว่าถ้าเขาเป็นรุกแล้วเขาจะท้องไม่ได้เราว่าเขาไม่ได้มองเรื่องนั้นเขามองแค่เรื่องว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเด็กไม่ได้เขาเป็นคนที่เขาไม่สามารถจะดูแลอะไรแบบนี้ได้ดูแลตัวเองยังไม่ดีเลยจะไม่ดูแลเด็กในท้องได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็เคยกังวลเรื่องนั้นมากกว่าแต่พอความรักเนาะมันชนะเนาะความรู้สึกคือเขาก็ไม่อยากจะเสียคนรักไปคนรักกำลังโฟกัสเรื่องอื่นแล้วไม่ได้มีลูกก็จะโฟกัสเรื่องแบบไปกินกันแล้วไปอยู่เมืองนอกแล้วซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตคู่เขาอาจจะพังได้เพราะว่าชีวิตของเขาอยู่ที่นี่มีค่ายมที่ต้องดูแลเนาะเพราะฉะนั้นเขาทำเพื่อให้แฟนเขาอยู่ที่นี่ก็เลยต้องการที่มีลูกทีนี้ประเด็นของแฮมที่จะพูดคือความรักประเด็นที่เขาต้องการสื่อมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าจะมีลูกไม่มีลูกประเด็นที่เขาต้องการสื่อคือคู่รักที่เป็น LGBTQ พวกเนี้ยหรือคู่รักที่เป็นชายหญิงเหล่านี้บางครั้งความสุขของการที่เป็นชายหญิงอาจจะแบบสักขนาดมันมีอะไรแล้วมีลูกได้เนาะเขาก็สามารถที่จะมีความสุขกันได้มองว่าความสุขของการมีลูกคือความสุขของคนที่มีคู่ของคนที่เป็นคู่กันแต่พอเป็นชายหญิงมันอาจจะไม่มีตรงนั้นเพราะไม่มีตรงนั้นมันเลยต้องหาเรื่องมาเติมเต็มความสุขของตัวเองแล้วว่าเรื่องเขาจะโฟกัสว่าเนี่ยพอเป็นคู่หญิงเนี่ยพออยู่มาสักพักนึงก็อยากจะหาความสุขอะไรมาเติมเต็มเนาะอยากจะมีเป้าหมายใหม่ๆแล้วก็อยากจะมีลูกด้วยกันอยากจะมีลูกบ้างอยากจะเลี้ยงลูกบ้างนะครับผมหรือชายบางคนที่อยากจะมีลูกก็ไปทำลูกมาอย่างเพื่อนแฮมก็มีนะครับผมแบบว่าไปคลอดลูกมาเหมือนกับว่าเป็นคงแบบเป็นไปที่อเมริกาครับเขาจะมีเหมือนกับว่าอะไรแบบนี้อยู่นะครับผมก็สามารถไปทำแล้วก็ไปทำเป็นแบบไปทำลูกออกมาได้นะครับผมก็เสียเงินแบบเป็น10 ล้านนะครับผมแล้วก็ได้ลูกกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคมากๆนะครับชีวิตครอบครัวก็แฮปปี้มากๆกับแฟนของเขาอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเรานะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของทุกคู่ที่จะเจอแบบนี้เอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นมันจะเราสำหรับเราสึกมันทุกอย่างมีความหลากหลายมากเช่นเดียวกันกับชายหญิงถ้าชายหญิงแต่งงานกันแล้วคนผู้หญิงมีลูกไม่ได้และอยากมีลูกมากคุณก็ต้องไปในเวของการรับบุตรบุญธรรมหรือไม่ก็การตัดสินใจอยู่ร่วมกันโดยไม่มีลูกเนาะก็คือกันไหมเพราะฉะนั้นคงไม่ต่างอะไรกับชายหรือหญิงที่สตาร์ทด้วยคำที่มันไม่มีลูกอยู่แล้วด้วยโจทย์ที่มันไม่เหมือนกับชายหญิงที่อาจจะอยากมีลูกแต่พยายามแล้วไม่สำเร็จก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีลูกก็ได้แต่ชายกับหญิงคือสตาร์ทด้วยคำที่ไม่มีลูกก็ไม่มีลูกแล้วตั้งแต่แรกแต่ทีเนี้ยเพิ่นว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันเนาะคู่ของเราก็มีไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีลูกว่ะเคสหนึ่งที่เราเคยเจอคือเพื่อนของเราเหมือนกันเป็นแฟนกับคนหนึ่งผู้ชายเป็นแฟนกันผู้ชายคนหนึ่งอยากมีแฟนเขาอยากมีลูกมากเลยแต่เพื่อนเราไม่อยากมีลูกเขาไม่อยากจะเลี้ยงเด็กไม่อยากจะรู้สึกมีภาระไม่อยากจะแบบว่ามีอะไรที่ต้องดูแลเขาอยากจะแบบอยู่กัน2 คนไปเที่ยวไหนก็ไปอยู่ไหนก็ไปไม่ต้องคอยมีภาวะพะวงไม่ต้องมาอยู่กับลูกอะไรเงี้ยความคิดไม่ตรงกันสุดท้ายก็เลิกกันนะฮะสุดท้ายผู้ชายคนนี้เขาก็ไปแต่งงานเหมือนกับไปมีแฟนใหม่นะครับผมอยู่กับแฟนใหม่ที่พร้อมที่อยากจะรักเด็กเหมือนกันอยากจะดูแลเด็กจังเลยอยากจะมีลูกเหมือนกันมีเป้าหมายเหมือนกันสุดท้ายเขาก็แบบไปทำลูกมาโอเคเรียบร้อยกับค่ะนะเพื่อนเราก็คือต้องไปหาแฟนใหม่ที่คิดเหมือนกันที่ไม่อยากจะมีลูกเหมือนกันส่วนเรารู้สึกว่าความรักกับเรื่องรสนิยมเรื่องความชอบหรือเรื่องเป้าหมายก็เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคู่ทุกคู่นะฮะทีนี้มันก็ต้องคุยกันให้เคลียร์นะว่าเราเป็นแฟนกันเลยอยากจะได้อะไรเป้าหมายเป็นอะไรแล้วมันก็เรียนรู้ไปพร้อมกันโตไปพร้อมกันเป้าหมายก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราสามารถทำได้ไหมอย่างเคสของนิ่มเนี่ยถ้าเป้าหมายของเขาคือแฟนอยากมีลูกนิ่มทำให้ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเลิกกันแน่นอนนะฮะมันเลยเรื่องสำหรับเราสูงมันเป็นเรื่องของเป้าหมายมากกว่าเป็นเรื่องของความต้องการของคู่ของเรามากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการแค่ว่าผู้หญิงท้องได้หรือผู้หญิงท้องไม่ได้อะไรแบบนั้นตัวนี้สำหรับเราสูงว่าเขาใส่มาละเอียดอ่อนแล้วค่อนข้างดีโอเคทีนี้เรื่องของแค
แคทก็มีพูดถึงเรื่องว่าผู้หญิงเรามันต้องมั่นๆเนาะโสดก็ได้จะมีอะไรกับใครก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีอะไรกับพวกผู้ชายหรือต้องมีแฟนก็ได้เราเก็บความสวยของเราไว้ดีกว่าเก็บความโสดของเราไว้ดีกว่าเพื่อจะมีอะไรกับใครก็ได้สนุกใช้ความโสดของเราให้เป็นเรื่องสนุกแทนส่วนเรารู้สึกว่าแคทน่าจะมีปมอะไรสักอย่างกับพวกผู้ชายมานะครับผมถึงรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะมีแบบว่าความรักที่มันแท้จริงได้หรือเขาไม่เชื่อในความรักแล้วอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาเชื่อในความต้องการหรือความรู้สึกว่าสนุกไปกับความต้องการทางเพศมากกว่าส่วนเรารู้สึกว่ามันไม่ผิดนะฮะแต่ละคนมันมีเรื่องของความต้องการในใจที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับบางคนก็มีปมในใจที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะแบบว่าอยากจะหนีปมในใจตรงนั้นหรือบางคนไม่เคยมีปมเลยแต่ฉันชอบแบบนี้มันก็เป็นไปได้ซึ่งสำหรับแคทเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนแต่ที่แน่คือผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกในความต้องการของตัวเองเนาะว่าฉันมีรูปร่างแบบนี้ฉันมีความเซ็กซี่แบบนี้ฉันมีความชอบแบบนี้ฉันอยากจะเลือกเป็นอะไรฉันอยากจะเลือกทำอะไรมันไม่ต่างกับผู้ชายหรอกครับที่อยากจะห่วงความโสดเอาไว้แล้วก็มีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นไปได้เรื่อยๆหรือมีเซ็กกับคนอื่นไปได้เรื่อยๆหรือไม่มีเซ็กกับใครเลยก็ได้เป็นอะเซ็กชวลก็ได้คือมันเป็นไปได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าคนนั้นเขาต้องการอะไรส่วนเรารู้สึกว่าเรามองว่าแคทก็ไม่ได้ผิดนะฮะแต่สำหรับเราถามว่าเปลี่ยนได้ไหมอนาคตถ้าเขาเจอคนที่ดีเจอคนที่เขารักจริงเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับปัญหาที่ตามมาคือมันก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันเนาะโหอดีตไปแบบนี้หมดเลยโหมั่วไปเยอะมากจนแบบคนรู้ว่าคนนี้มั่วมากแล้วพอไปถึงผู้ใหญ่ทราบข่าวผู้ใหญ่ฝั่งผู้ชายรู้ผู้ใหญ่ไม่ชอบผู้หญิงที่เป็นแบบนี้ก็จะเกิดเคสแบบนี้ก็ได้นะเกิดปัญหาแม่สามีหรือผู้ใหญ่ฝั่งสามีไม่ชอบก็มีสำหรับเรารู้สึกว่าทุกการกระทำของเราอะครับทุกๆวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมันจะมีผลในอนาคตเสมอสิ่งที่คุณตัดสินใจทำในวันนี้มันจะมีผลในอนาคตเสมอไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องที่ทำให้คุณสุขคุณทุกข์มันจะมีผลต่ออนาคตของคุณเสมอเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรโปรดมีสตินะครับคิดแล้วคิดอีกว่าพร้อมมั่นใจที่จะทำงั้นทำลงไปเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วดีเสมอถ้ามันดีกับตัวคุณมันไม่ผิดอะไรตัวคุณแล้วคุณทำออกไปแล้วมันโอเคส่วนเรารู้สึกว่าคุณทำไปเลยนะครับเพราะแล้วถ้ามันเป็นความทุกข์หรือเป็นความไม่ดีมันจะเป็นบทเรียนให้คุณในอนาคตซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าสิ่งนี้มันคือไม่ดีโอเคทีนี้มาเรื่องของเหลือใครบ้างนะครับผมเหลือซีอิ๊วมีเรื่องของเพื่อนๆเจอแล้วว่าแบบว่าใช้อุปกรณ์นะครับผมเป็นแบบแต่งตัวเป็นเหมือนกับว่าพับพี่นะครับเขาเรียกว่าพับพี่เลิฟไม่ใช่จำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยถนัดวงการนี้เหมือนกันแต่สำหรับเรานะ BDSM ไม่ผิดนะครับผมแต่อย่าเอา BDSM มาปนกับความจริงของการใช้ชีวิตรสนิยมทางเพศรสนิยมบนเตียงก็เป็นเรื่องของบนเตียงเป็นเรื่องของทางเพศนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอย่าเอามาปนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับซีอิ๊วมันไม่ผิดเลยนะฮะที่เขาจะมีรสนิยมแบบนี้แต่ที่เขาทำกับหลิวเขากำลังทำให้ชีวิตหลิวถูกกลืนกินอะไรบางอย่างไปมันเหมือนกับเวลามาเจอกันมีแต่เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เนาะความรักของคนคู่รักกันมันไม่ได้มีแค่เรื่องแบบนี้แบบเดียวมันมีเรื่องอีกหลายๆมิติที่เราต้องคุยกันนะฮะแต่เขาก็ทำแบบนั้นซึ่งทำให้เขาผิดใจกับหลิวเพราะฉะนั้นเขากำลังเอาเรื่องที่เขาชื่นชอบมาปนกับเรื่องที่เขาควรจะเป็นเอามาปนกับชีวิตเขาเองมันเลยทำให้มันพังทีนี้ต้องรอดูต่อไปว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นพลาดเขาจนตำรวจจับมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะแบบลุ่มหลงในสิ่งที่เขาเป็นอยู่จนมันทำให้ชีวิตเขาพังหรือเปล่าอันนี้ต้องน่าติดตามทีนี้ EP ก่อนเราพูดว่าไม่มีร้านแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันกฎหมายของบ้านเราเซ็กช็อปเปิดไม่ได้ถูกไหมผิดกฎหมายแต่นี่มันมีร้านแบบนี้จริงชื่อร้าน For Fun นะครับผมไปลองเสิร์ชมาแล้วมีอยู่จริงๆนะฮะแล้วเป็นร้านที่ขายกับอ็อกเซสซอรี่ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันก็ถูกประดับมันแปลเป็นเหมือนกับเซ็กโคลทติ้งแทนนะครับไม่ใช่เซ็กช็อปมันเลยเหมือนกับเป็นร้านที่เปิดได้ก็คือเป็นร้านที่ขายแบบอุปกรณ์ที่เหมือนเครื่องแต่งกายเพื่อเพิ่มเขาเรียกเพิ่มความสุขของการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการที่เป็นเซ็กช็อปเหมือนกับว่ามุ่งเน้นไปที่ของการที่ต้องการให้คนมีเซ็กส์ของการขายเซ็กทอยอะไรต่างๆซึ่งแบบนั้นผิดกฎหมายมันเลยเหมือนก้ำกึ่งเพราะแต่จริงๆเขาอ่านกฎหมายแล้วก็คือจะมีความงงๆนิดนึงคือมันก็ดูเทาๆเนาะเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านแบบนี้มันเปิดขึ้นมาได้แล้วมันแบบมันด้วยวิธีการแบบไหนอะไรเนี่ยเราไม่สันทัดเราไม่แน่ใจจริงๆแต่ถามว่ามีร้านแบบนี้ไหมมีนะครับชื่อร้าน For Fun อยู่แถวประชาชื่นลองไปดูได้นะครับผมเป็นแบบขายอุปกรณ์แบบนี้เลยหัวแบบหน้ากากหมานะครับนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับผมลองไปเสิร์ชดูได้คนสุดท้ายเรื่องของใครครับผมเรื่องของจีนนะครับผมจีนเนี่ยก็คือกำลังตามหานักแสดงอยู่ทำไมก็ไปได้พี่มอลลี่มานะครับผมแล้วก็ไปรู้จักกับโทนี่ก็คือน้องจุงนะครับผมที่เข้ามาเล่นในเรื่องด้วยนะครับผมก็ทำให้รู้จักกันซึ่งหนูดูแล้วเนี่ยเหมือนโทนี่จะมาจีบจีนแหละมีความชอบจีนอยู่แอบปลื้มอยู่นะครับส่วนจีนก็มีเรื่องของเป็นเรื่องตรวจภายในซึ่งเขาคงโฟกัสกับเรื่องด้วยความที่เนาะจีนเป็นตัวละครที่แอคทิวิสต์เรียกร้องสิทธิเพื่อสตรีคนโดนโรคของสตรีเข้าไปเต็มๆเลยคือโรคเกี่ยวกับการแบบประจำเดือนนะครับคือการแบบต้องมีเนื้องอกอย่างนี้หรือเปล่าอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแล้วจีนต้องทำยังไงแล้วจีนจะไปหาหมอหรือเปล่าจะแก้ไขยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องของจีนดูแบบเป็นตัวละครที่ตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นการเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงเรื่องของปัญหาของผู้หญิงเนี่ยอยู่กับจีนหมดก็ต้องรอดูว่า
เรื่องของจีจะเป็นยังไงหายปวดท้องหรือยังจะแล้วการปวดท้องนี้จะหายได้หรือเปล่าต้องกลับไปหาอเล็กซ์อีกหรือเปล่านะฮะโอเคก็อีพีนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเขาก็เล่าเรื่องในหลายๆมิติหลายๆคู่นะครับเป็นเส้นขนานไปเรื่อยๆเราทำให้ต้องรีแคปเยอะมากเพราะแต่ละคนก็มีเรื่องของตัวเองมีท็อปิกของตัวเองที่ต้องพูดถึงกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเอาไว้ต่อกันใน EP หน้านะครับผมกับเรื่อง The Wow Effect นะครับคิดว่า EP หน้าคงจะเริ่มเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นแล้วแหละว่าตกลงแล้วมันทำอะไรกันอยู่กันแน่ตอนนี้อเล็กต้องทำอะไรกันแน่นะครับถึงจะกลับไปได้หรือต้องกลับไปหรือเปล่าหรืออเล็กจะเป็นหมอได้หรือเปล่าตัวนี้ยังสงสัยอยู่เลยนะฮะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย